go สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีไซน์มันจะมาดูแมวนะครับ แมวอยู่ที่ไหนครับที่วัดเทพลีลาะตอนนี้มันอยู่บนรถยี่ห้ออะไรครับโตโยต้าโอ้ทำไมรุ่นเก่ามากเลยนะครับแบบเก่านะครับมีพัดลมรุ่นเก่าครับมีพัดลมข้างในด้วยนะครับครับตอนนี้แมวทำอะไรอยู่ครับเรียกคนครับมันแมวตัวผู้หรือตัวเมียครับนั่นนะครับปุ่ม2 อันเขาเรียกว่าอะไรครับตัวไข่นะครับโอ้เป็นตัวผู้ใช่ไหมครับใช่ครับทำไมหางมันเป็นแบบนี้ครับทำไมหางสั้นจังไปดูใกล้แล้วก็ตาสีฟ้าด้วยแล้วดูตรงนี้สิครับเป็นอะไรครับแตกแนงในรถแตกโอ้รถเก่ามากเลยนะครับจนอันนี้แตกแล้วนี่ชาเกตกล้าจับตัวไหมครับอันนี้เล็บมันนะเห็นไหมอุ้งเล็บมันส้นมาเหรอนั่นแหละตรงนี้ด้วยแมวมีกี่ขาครับ4 ขาครับบางรุ่นมี5 ขานะนั่นไงขามันหางพอนึกว่าขานะครับไม่ใช่ขามันไม่เลยมันอยู่พอนึกว่ามี5 ขาแน่แมวมีกี่ตาครับ2 ตากี่ตาครับ2 ตามันมองอะไรครับมองรถมันจะไปด้วยหรือยังไงครับโอ้ยเฮ้ยมันเอามือไปอันนั้นแล้วอ่ะจับจะทำอะไรครับใบพัดเหรอจับตอนนี้มันเก็ตคุยกับมันรู้เรื่องไหมครับลองคุยสิพูดถามมันดิพูดถามมันบอกว่าเพื่อนเจ้าหางนุ่มไปไหนถามนี่เพื่อนเจ้าหางนุ่มไปไหนเวลามันจะกินปลามันร้องว่าไงครับเวลาจะกินปลาร้องว่าไงครับอ้าวโอ้เงียบหมดเลยนะจะกินปลาไหมครับตอบสิบอกแมวตอบจะกินปลาไหมตอบสิกินปลาไหมตอนนี้เจ้าแมวจะออกช่องรายการอะไรครับ Getty Free Side เป็นช่องของใครครับผมนะครับผมคือชื่ออะไรครับเกตนะครับไว้เด็กชายเกตเอาอะไรมาที่มือครับนาฬิกาพิเศษครับเป็นยังไงครับดูดิโอ้นับได้เท่าไหร่แล้วครับ1751ใช่นับแมวหรือนับอะไรครับนับเล่นนะครับนับเล่นไปเรื่อยใช่ไหมครับนับจำนวนผีนะครับฮะนับจำนวนผีนะครับว่ามีกี่ตัวใช่ไหมครับใช่ครับตอนนี้ผีมีกี่ตัวครับที่วัดจะเยอะประมาณตอนนี้เพิ่มขึ้นถึงประมาณ1,760 ตัวแล้วครับโอเคนะครับเด็กชายเกตบอกลามีพี่แมวหน่อยครับบ๊ายบายคนปุ๊บปุ้ยโอเคนะครับเกตตี้ฟรีสไตล์นะครับฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยครับลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับโอเคนะครับ